พบกับการเล่นหมากรุกอีกครั้งนึงครับไปกินสามกินสองพอการด้วยกากเลยกินไปกินของฟรีให้กินไปต่อตาตรงเลยสวยกินสองใช่ไหมไปกักไว้เลยฆ่าเลยกินโอเคกินนี้โอเคชนะแล้วนะครับเปิดมากลางสูงไหมไปหมากมาตรฐานครับออกขวาไปหลุดไว้ครับหลุดไว้อีกดันเข้าไปครับดันสูงหลุดไว้กินสองไปลุยไปกินไปกินสามเลยกินกินกินฟรีกินสามเลยให้กินไปครับเดี๋ยวจะไม่สูสีให้กินสองเลยโอเคมาชนะนะครับแต่หมดเวลาเดินที่เจโอเคชนะแล้ว